สวัสดีค่ะวิจาก Channel Point of View ค่ะเริ่มคลิปด้วยคำว่าสวัสดีทุกรอบเลยนะคะแต่รู้กันไหมคะว่าช่วงเดือนมกราคมแบบนี้จริงๆแล้วเป็นวันเกิดของคำว่าสวัสดีค่ะแหมแปลกใจไหมคำว่าสวัสดีมีวันเกิดด้วยหรออยากรู้กันไหมคะว่าใครเป็นคนแรกที่นำคำว่าสวัสดีมาใช้และทำไมเราถึงอยู่ดีๆก็เอาคำว่าสวัสดีมาเป็นคำทักทายกันไหนๆก็อยู่ในช่วงเดือนของวันเกิดคำว่าสวัสดีทั้งทีนะคะดังนั้นวิวคิดว่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่องคำว่าสวัสดีดีกว่าค่ะแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องคำว่าสวัสดีกันถ้าใครยังไม่เคยติดตามวิวในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือแม้แต่ YouTube นี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ครบทุกช่องทางนะคะขอบอกว่าแต่ละช่องทางเนี่ยเนื้อหาไม่เหมือนกันนะแล้วบางช่องทางนี้ก็รับรองหลายคนได้เจออะไรที่คิดไม่ถึงไปแล้วเรียบร้อยนะคะโอเคค่ะถ้าติดตามกันครบทุกช่องทางแล้วพร้อมที่จะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะที่วิวบอกว่าเดือนมกราคมเนี่ยเหมือนจะเป็นวันเกิดของคำว่าสวัสดีนะคะเพราะว่าเมื่อวันที่22มกราคมปี2486ค่ะเป็นวันที่ในประเทศไทยประกาศให้ใช้คำว่าสวัสดีเป็นคำทักทายเป็นคำบอกลากันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะซึ่งคนที่สั่งการนั้นน่ะก็คือจอมพล ป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นนั่นเองค่ะข้อมูลนี้หลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูกันมาบ้างเนาะเพราะว่าพอช่วงเดือนมกราทีไรก็จะมีคนทำคอนเทนต์มากมายแต่อย่าเพิ่งกดปิดคลิปค่ะวันนี้เราจะคุยเรื่องคำว่าสวัสดีลงลึกไปมากกว่านั้นอีกเยอะเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะถึงเราจะบอกว่าจอมพล ป.พิบูลสงครามเนี่ยเป็นคนที่สั่งให้ทุกคนในประเทศไทยหันมาใช้คำว่าสวัสดีเป็นคำทักทายเป็นคำบอกลาแต่ว่าจอมพล ป.ไม่ใช่คนแรกนะคะที่นำเอาคำว่าสวัสดีมาใช้เป็นคำทักทายแล้วก็คำบอกลาค่ะเพราะจริงๆแล้วนะคะมีคนนำคำนี้มาใช้ทักทายมาใช้บอกลากันถึง10 ปีก่อนหน้าที่จอมพล ป.จะประกาศให้ใช้อย่างเป็นทางการค่ะคนที่เริ่มนำคำว่าสวัสดีมาใช้เป็นคนแรกนะคะคือเริ่มนำมาใช้แบบทักทายนำมาใช้บอกลากันเนี่ยก็คือพระยาอุปกิจศิลปศาสตร์หรือว่านิ่มกาญจนาชีวะนั่นเองค่ะชื่อคุ้นๆไหมคะพระยาอุปกิจศิลปศาสตร์นี่คือเป็นอาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็เป็นคนที่เขียนตำราพวกหลักภาษาไทยนะคะหลักภาษาไทยพระยาอุปกิจศิลปศาสตร์จะเห็นว่าในยุคก่อนเนี่ยเราใช้อ้างอิงกันค่อนข้างเยอะเนาะคนที่แบ่งภาษาไทยออกเป็นอักขระวิธีวจีวิภาควากยสัมพันธ์ฉันทลักษณ์คนนั้นนี่แหละค่ะซึ่งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยท่านก็นำมาใช้ในคณะอักษรศาสตร์จุฬาเนาะนำมาใช้ในหมู่นิสิตในหมู่อาจารย์เริ่มใช้กันก่อนนะสวัสดีค่ะสวัสดีครับอะไรก็ว่ากันไปนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลังจากที่มีคนเอามาใช้กลุ่มนึงแล้วมันแบบมันเวิร์กอ่ะมันก็จะต้องแพร่กระจายออกไปตามที่ต่างๆมากมายค่ะเช่นเดียวกับคำศัพท์อื่นๆในยุคสมัยนี้เนาะซึ่งแบบว่ามีคนเริ่มใช้ในกลุ่มนึงแล้วพอมันป๊อปปูล่ามันก็แพร่กระจายไปในที่ต่างๆมากมายเอาจริงๆแอบบอกในฐานะศิษย์เก่านะรู้สึกมากๆเลยว่าคำแม้แต่คำที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยพวกคำที่เราแบบใช้เมาส์มอยกันอะหลายคำมากน่าจะเกิดในคณะอักษรศาสตร์จุฬานะเพราะว่าแบบบางคำอะคือได้ยินครั้งแรกคือเมื่อแบบสมัยที่เรียนอยู่อะเราก็แบบไม่เคยเห็นใครใช้เลยนอกคณะแล้วอยู่ดีๆวันนึงก็บึ้มออกมาใช้แบบเต็มประเทศกันไปหมดเลยนะคะดังนั้นคำใหม่ๆเกิดในคณะอักษรศาสตร์จุฬาเยอะมากนะกลับสู่ไทม์ไลน์หลักของเราค่ะนอกเรื่องอีกแล้วนะคะอย่างไรก็ดีค่ะถึงวิวจะบอกว่าพระยาอุปกิจศิลปศาสตร์เป็นคนแรกที่นำเอาคำว่าสวัสดีมาใช้แบบทักทายมาใช้บอกลากันแต่ท่านไม่ใช่คนที่คิดคำว่าสวัสดีนะคะเพราะคำว่าสวัสดีเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ในสังคมไทยมาแบบยาวนานแล้วค่ะแต่เราไม่ได้ใช้คำว่าสวัสดีในฐานะแบบคำทักทายคำบอกลากันเพราะจริงๆแล้วคำว่าสวัสดีในสมัยก่อนนะคะเขาใช้หมายถึงแบบว่าความเจริญรุ่งเรืองความปลอดภัยมักจะเอาไปใช้เป็นคำซ้อนนะได้หลักภาษาไทยไปด้วยนะคะดูคลิปนี้คือคำซ้อนคือการเอาคำที่แบบมีความหมายเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันมาซ้อนกันเพื่อให้เกิดความหมายที่แบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะคำว่าสวัสดีเนี่ยในสมัยโบราณชอบเอามาซ้อนกับคำว่าสุขซึ่งหมายถึงความสุขนั่นเองเราน่าจะเคยได้ยินคำว่าสุขสวัสดีกันใช่ไหมคะซึ่งคำว่าสวัสดีเนี่ยนะคะปรากฏอยู่ในดินแดนที่เป็นบริเวณประเทศไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วนะคะถ้าเราไปดูในสมัยสุโขทัยเราจะเห็นคำว่าสวัสดีตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะคือเราจะไปเจอคำว่าสวัสดีนะคะในจารึกปู่ขุนจิตขุนจอดนั่นเองเอาเป็นว่าเป็นจารึกฉบับหนึ่งในสมัยสุโขทัยนะนอกจากนี้ที่เราคุ้นหูกันดีก็คือในไตรภูมิพระร่วงก็มีคำว่าสวัสดีค่ะคือในนั้นเนี่ยมีเขียนอยู่ประมาณว่าถ้าใครรักษาเบญจศีลหรือหมายถึงว่าศีล5เนี่ยนะจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยให้จำเริญสวัสดีทุกๆชาติแลก็แปลว่าถ้าใครรักษาศีล5ก็จะแบบเจริญรุ่งเรืองไปทุกๆชาตินั่นแหละทำนองนี้ค่ะซึ่งคำว่าสวัสดีเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราไม่ได้คิดเองนะคะแต่ว่ามันเป็นคำยืมเรายืมมาจากภาษาต่างประเทศค่ะ
ซึ่งภาษานั้นก็ไม่น่าเดาเลยเนาะมาซะสวัสดีขนาดนี้ยืมมาจากภาษาสันสกฤตนั่นเองค่ะแต่ในภาษาสันสกฤตไม่ได้ใช้คำว่าสวัสดีนะคะในนั้นเราใช้คำว่าสวัสติซึ่งในภาษาสันสกฤตเนี่ยความหมายอาจจะกว้างกว่าของไทยนิดนึงของไทยนี่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ในภาษาสันสกฤตค่ะคำว่าสวัสติเนี่ยหมายถึงความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดีแล้วก็ความสำเร็จนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าเป็นคำที่แบบดีมากๆจริงๆเลยนะดังนั้นทุกครั้งที่เราทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราให้พรคนคนนั้นไปแล้วอะเช่นเราบอกว่าสวัสดีปีใหม่นี่ก็เหมือนกับให้พรปีใหม่ไปแล้วนะไม่แทบจะไม่ต้องพูดต่อเลยว่าแบบว่าขอให้ร่ำรวยขอให้โชคดีเพราะว่ามันอยู่ในคำว่าสวัสดีหมดแล้วซึ่งเมื่อกี้วิวบอกว่าคำว่าสวัสดีมาจากคำว่าสวัสติภาษาสันสกฤตใช่ไหมเมื่อเราพูดถึงสันสกฤตเราก็ต้องพูดถึงอีกหนึ่งอย่างที่มาคู่กันนั่นก็คือบาลีนั่นเองบาลีหรือว่าศัพท์อย่างที่ใช้ในพวกพระไตรปิฎกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะบทสวดบาลีของเราเนี่ยก็มีคำว่าสวัสดีกันมาตลอดแต่ว่ามันอาจจะผันต่างกันไปนิดนึงคือมันไม่ใช่คำว่าสวัสติตรงๆคำว่าสวัสติเนี่ยนะคะตรงกับภาษาบาลีคำว่าโสถีนั่นเองคุ้นไหมโสถีใครเคยไปวัดไปทำบุญแล้วพระให้พรเนี่ยน่าจะคุ้นเคยคำว่าโสถีเป็นอย่างดีนะคะบทที่พระจะสวดให้พรเราเวลาที่เราทำบุญเสร็จที่บอกว่าพระวันตุสัพพะมังคลังราขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสถีพระวันตุเตเคยได้ยินกันแน่นอนนะคะทุกคนที่เคยไปทำบุญนั่นแหละค่ะก็คือพระกำลังอวยพรให้เราแบบมีความสุขมีความสวัสดีนั่นเองค่ะเป็นคำที่ความหมายดีจริงๆเลยเนาะแต่พูดถึงคำว่าสวัสดีถ้าเราจะจบตรงนี้คลิปวิดีโอของเราก็จะสั้นเกินไปแล้วหลายๆคนก็จะบ่นว่าแบบหอยอาทิตย์นึงมาแค่3คลิปวิวจะมาแค่แบบว่าคลิปสั้นขนาดนี้ไม่ได้จะมาอธิบายแค่สวัสดีแปลว่าอะไรไม่มันเลยยังไม่ฟินยังไม่สะใจดังนั้นเรามาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคำว่าสวัสดีต่อดีกว่าค่ะมายังไปได้อีกลึกและมันจะลึกจนถึงขั้นที่แบบหลายๆคนคิดไม่ถึงนะว่าเราพูดถึงคำว่าสวัสดีแล้วมันจะโยงกลับไปยาวไกลขนาดนั้นนะคะเพราะพูดถึงคำว่าสวัสดีหรือแบบสวัสติหลายๆคนน่าจะต้องนึกไปถึงอีกคำหนึ่งที่ใกล้เคียงคำว่าสวัสติมากๆนั่นก็คือคำว่าสวัสดิกะนั่นเองสวัสดิกะเครื่องหมายที่แบบพูดถึงปุ๊บทุกคนเด้งขึ้นมาในหัวทันทีเลยใช่ไหมคะเครื่องหมายสวัสดิกะเครื่องหมายที่พอพูดถึงเราก็จะไปนึกถึงฮิตเลอร์ไปนึกถึงการโฮโลคอสต์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวโอ๊ยเป็นเครื่องหมายที่แบบชั่วร้ายมากแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับคำว่าสวัสดีของเราที่เราใช้ทักทายการใช้อวยพรกันขอบอกว่าเกี่ยวค่ะเพราะมันคือคำเดียวกันสวัสดิกะเนี่ยคือคำว่าสวัสดีบวกคำว่ากะทั้งคำเนี่ยหมายความว่าเครื่องหมายที่แสดงความสวัสดีก็คือแบบเครื่องหมายแห่งความเจริญรุ่งเรืองเครื่องหมายแห่งความบลาบลาบลาที่พูดถึงไปเมื่อกี้ทั้งหมดนี่แหละค่ะแล้วทำไมอยู่ดีๆเครื่องหมายที่แบบความหมายดีขนาดนี้ทำไมถึงกลายไปเป็นแบบการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรกันนะคะเรามาย้อนดูประวัติของเครื่องหมายนี้กันดีกว่าค่ะว่าเครื่องหมายเนี่ยประวัติมันย้อนไปไกลขนาดไหนแล้วอยู่ดีๆมันกลายมาเป็นเครื่องหมายที่ฮิตเลอร์เอาไปใช้ได้ยังไงนะคะเอาจริงๆนะคะถ้าเราตัดฮิตเลอร์ออกไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเราเห็นเครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ยไปปรากฏอยู่ที่นั่นที่นี่เต็มไปหมดเลยแล้วหลายๆคนที่ไม่รู้นะคะว่าเครื่องหมายเนี่ยจริงๆมีความเป็นมาอันยาวนานเนี่ยก็จะเอารูปภาพเหล่านั้นที่ไปเจอเนี่ยมาเมคโจ๊กกันมาแบบเอามาเล่นตลกกันประมาณว่าอุ๊ยคนนั้นเข้าลัทธิฮิตเลอร์ไปแล้วคนนี้เข้าลัทธิฮิตเลอร์ไปแล้วคือจริงๆแล้วเครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ยมันไปปรากฏอยู่หลายที่มากๆเลยนะคะเพราะเครื่องหมายเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายที่แบบเก่าแก่ถึงแบบว่า 12,000 ปีเลยทีเดียวโอ้โหคือแบบยาวนานมากจริงดังนั้นฮิตเลอร์มันเพิ่งผ่านมาแบบไม่กี่ปีนึกออกปะเครื่องหมายเนี่ยเขาใช้กันมา10,000 กว่าปีก่อนที่ฮิตเลอร์จะเอามาใช้ดังนั้นไม่แปลกเลยนะคะที่เราจะไปเจอเครื่องหมายนี้ตามที่ต่างๆนอกจากเรื่องราวที่เกี่ยวกับฮิตเลอร์เกี่ยวกับนาซีค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถไปเจอเครื่องหมายสวัสดิกะได้ที่ไหนบ้างน่าจะเคยเห็นกันนะคะว่าเครื่องหมายสวัสดิกะไปปรากฏอยู่บนมือพระพุทธรูปเวลาที่เราไปดูพระพุทธรูปในแบบอุตรานิกายตรงนี้ขอใช้คำว่าอุตรานิกายนะคะไม่ใช่มหายานเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสวันหลังแบบอีกนานมากๆเลยนะจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมวิวใช้คำว่าอุตรานิกายไม่ใช่มหายานนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเราจะเห็นว่าพระพุทธรูปของอุตรานิกายเนี่ยนะคะเวลาเราไปตามจีนตามทิเบตอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่มีทำมืออย่างเงี้ยหลายองค์มากๆนะคะจะมีเครื่องหมายสวัสดิกะอยู่ในพระหัตถ์บางองค์มีอยู่ตรงบริเวณหน้าผากด้วยก็มีบางองค์ก็อยู่ตรงบริเวณอกใครไปญี่ปุ่นบ่อยๆจะเห็นว่าในแผนที่เนี่ยเวลาเขาบอกว่าตรงนี้เป็นศาลเจ้าตรงนี้เป็นวัดก็จะเห็นว่าใช้เครื่องหมายเหมือนเครื่องหมายสวัสดิกะปรากฏอยู่บนแผนที่หรือถ้าใครช่างสังเกตมากๆไปที่ยุโรปอาจจะเห็นเครื่องหมายสวัสดิกะซ่อนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นผนังกระจกสีไม่ว่าจะเป็นตามแบบว่าแผ่นหินสลักอะไรมากมายอย่างไรก็ดีถ้าเราไปสังเกตเครื่องหมายสวัสดิกะเหล่านั้นดีๆจะเห็นว่ามันไม่เหมือนเครื่องหมายสวัสดิกะของนาซีเยอรมันเพราะ
มันหมุนคนละด้านไม่เคยสังเกตกันละสิเครื่องหมายสวัสดิกะของนาซีเยอรมันเนี่ยนะคะถ้าไปสังเกตดีๆจะเห็นว่ามันหมุนขวาเพราะว่าเครื่องหมายสวัสดิกะมันคือเหมือนแบบ cross เหมือนไม้กางเขนแล้วก็มีขาจึงนึงใช่ปะจะเห็นว่าทิศทางที่ขามันพุ่งไปมันหมุนไปด้านขวาแต่ถ้าเราไปสังเกตเครื่องหมายสวัสดิกะที่อื่นที่แบบอยู่ตามพระพุทธรูปอยู่ตามวัดของญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เครื่องหมายสวัสดิกะหมุนไปอีกด้านนึงคือหมุนซ้ายนั่นเองค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเครื่องหมายทั้ง2เครื่องหมายมีความหมายที่แตกต่างกันค่ะคือถ้าเราไปดูที่ประวัติของเครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเครื่องหมายที่ใช้กันมายาวนานใช่ไหมอย่างที่บอกเป็นหมื่นปีแล้วเนี่ยนะแต่ว่าที่ฮิตที่สุดนะคะก็คือในอินเดียนั่นเองในศาสนาฮินดูเนี่ยนะคะก็อย่างที่พูดอยู่คำว่าสวัสดิกะก็ยังเป็นภาษาสันสกฤตซึ่งใช้ในศาสนาเนี่ยนะดังนั้นเครื่องหมายที่หมุนซ้ายเนี่ยนะคะแบบที่ตามศาสนาเขาใช้กันน่ะในอินเดียเขาเรียกว่าเครื่องหมายสวัสดิกะค่ะเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองความโชคดีอะไรที่วิวพูดไปนี่แหละซึ่งความหมายลึกๆจริงๆของมันน่ะทำไมมันถึงเป็นความโชคดีทำไมถึงเป็นความร่ำรวยเขาบอกว่าเครื่องหมายเนี้ยหมายถึงเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะนั่นก็คือหมายถึง2องค์ด้วยกันปนๆกันไปแล้วแต่ยุคสมัยแล้วก็แล้วแต่นิกายนะคะซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมมันถึงต่างกันนะไปดูคลิปนี้ที่วิวเคยทำไว้ว่าด้วยเรื่องเทพองค์ไหนใหญ่ที่สุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะจะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนาะในยุคสมัยนึงค่ะเขาใช้เครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ยหมายถึงสุริยเทพหรือว่าพระอาทิตย์นั่นเองและอีกยุคสมัยหนึ่งเขาจะใช้เครื่องหมายเนี่ยหมายถึงพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์นั่นเองค่ะก็คือเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์แทนเทพเจ้ากำลังอวยพรอยู่ค่ะแต่เครื่องหมายสวัสดิกะหมายถึงสุริยเทพหมายถึงเวลากลางวันใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเครื่องหมายสวัสดิกะหมุนกลับด้านขึ้นมาล่ะจะบอกว่ามันเปลี่ยนเป็นอีกเครื่องหมายหนึ่งโดยสิ้นเชิงเลยค่ะแล้วเขาไม่ได้เรียกว่าสวัสดิกะด้วยเพราะว่าเครื่องหมายเนี้ยหมายถึงเวลากลางคืนและหมายถึงเทพีอีกองค์หนึ่งนั่นก็คือพระแม่กาลีนั่นเองพระแม่กาลีเป็นปางที่โหดร้ายของพระแม่อุมาเนาะซึ่งวิวก็เคยเล่าไว้เช่นกันสามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะเห็นได้ชัดว่าความหมายมันไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยอยากรู้ไหมว่าเครื่องหมายสวัสดิกะฮิตขนาดไหนจะบอกว่าฮิตจริงๆไม่ได้เล่นมุกฮิตเลอร์ด้วยฮิตจริงๆนะคะเพราะว่าใช้กันไปทั่วไปหมดเลยไม่ใช่แค่ในฮินดูแล้วก็ไม่ใช่แค่ในแบบมือพระพุทธเจ้าที่ทิเบตที่จีนเหมือนที่วิวพูดเมื่อกี้ค่ะเรามาดูกันทีละที่ดีกว่าค่ะว่าแต่ละที่เนี่ยเขาใช้เครื่องหมายสวัสดิกะหมายถึงอะไรบ้างนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยใช้หมายถึงพระอาทิตย์ใช่ไหมอันนี้แอบคิดเอาเองนะคะจากการเทียบเคียงกับหลายๆชาติที่เดี๋ยวจะพูดต่อไปนี้เดาว่าสัญลักษณ์เนี้ยอาจจะหมายถึงสัญลักษณ์พระอาทิตย์เลยเพราะสวัสดิกะบางทีขาก็ยาวไงจนกลมๆแทบจะเหมือนพระอาทิตย์เลยหรือบางทีอาจจะหมายถึงกงล้อของพระอาทิตย์ก็ได้ที่แบบว่าเราเชื่อว่าสุริยะเทพแห่งพระอาทิตย์ของแบบอินเดียเนี่ยขับรถข้ามท้องฟ้าในเวลากลางวันใช่ไหมดังนั้นมันอาจจะหมายถึงกงล้อของสุริยะก็เป็นไปได้ค่ะทีนี้เราข้ามมาดูที่ศาสนาพุทธของเราดีกว่าศาสนาพุทธนะคะใช้เครื่องหมายสวัสดิกะหมายถึงองค์พระพุทธเจ้าเองเลยทีเดียวค่ะซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเราก็สามารถตีความได้นะคะว่าเครื่องหมายสวัสดิกะที่มาอยู่ตามมือของพระพุทธเจ้าที่มาอยู่ตรงบริเวณอกที่มาอยู่บริเวณพระนราชอะไรเงี้ยคือเขาใช้หมายถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ใช้สั่งสอนพวกเรานะคะเพราะว่าเรามีสัญลักษณ์หนึ่งในศาสนาพุทธใช่ไหมคะในไทยก็มีเราน่าจะคุ้นกันดีนั่นก็คือเครื่องหมายธรรมจักรนั่นเองเครื่องหมายธรรมจักรถ้าใครเคยสังเกตจะเห็นว่าเครื่องหมายธรรมจักรเป็นลักษณะเหมือนล้อรถใช่ไหมเขาหมายถึงเครื่องหมายแบบกงล้อแห่งธรรมรถแห่งพระธรรมที่จะแบบขับเคลื่อนไปตามที่ต่างๆเผยแพร่พระธรรมไปที่ตรงนู้นเผยแพร่พระธรรมไปที่ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะอาจจะตีความได้ว่าเครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ยหมายถึงกงล้อแห่งธรรมนี่แหละหมายถึงเครื่องหมายธรรมจักรที่จะขับเคลื่อนให้แบบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแพร่กระจายไปที่ต่างๆประมาณนั้นได้เลยค่ะนี่ก็คือความหมายสวัสดิกะในศาสนาพุทธนะคะเครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ยก็ไม่ได้คิดแค่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือศาสนาพุทธนะในศาสนาเชนก็มีเครื่องหมายสวัสดิกะเหมือนกันแล้วก็มีความหมายที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันอันนี้หลายคนน่าจะสนใจในพวกนอร์ดิกพวกแบบว่าชาวไวกิ้งต่างๆเครื่องหมายสวัสดิกะก็เป็นเครื่องหมายสำคัญเช่นเดียวกันนะคะเขาใช้เครื่องหมายเนี้ยหมายถึงตัวโอดินพ่อของซอนั่นแหละค่ะคือเขาใช้เครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ยหมายถึงตัวโอดินซึ่งแบบว่าหมุนกลิ้งไปตามแบบยูนิเวอร์สต่างๆไปตามโลกต่างๆเพื่อดูแลโลกต่างๆที่อยู่ภายใต้การปกครองของโอดินนั่นเองค่ะนะย้อนไปถึงโอดินได้ด้วยนะเท่านั้นยังไม่พอนะคะเครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ยยังไปปรากฏอยู่ในที่อื่นอีกเช่นไปปรากฏอยู่ในจารึกของชนเผ่าแบบฮิตไตที่แบบถ้าใครเคยเรียนประวัติศาสตร์โลกตอนม.ปลายที่เราเรียนเรื่องดินแดนเมโสโปเตเมียอารยธรรมเมโสโปเตเมียกันจะเห็นว่ามันมีชาวซูเมเรียนชาวอัสซีเรียนชาวบาบิโลเนียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีชนเผ่าฮิตไต
อยู่ในนั้นเป็น1ชนเผ่าจำกันได้ใช่ไหมคะชนเผ่าฮิตไตเนี่ยก็ใช้สัญลักษณ์สวัสดิกะเหมือนกันเหมือนแบบว่าเปรียบเสมือนล้อรถศึกของชนเผ่าฮิตไตเช่นเดียวกันเลยค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะเครื่องหมายสวัสดิกะยังไปปรากฏอยู่ในอารยธรรมอื่นอีกเช่นอารยธรรมกรีกโรมันในกรุงทรอยเนี่ยก็มีสัญลักษณ์สวัสดิกะปรากฏอยู่เช่นกันใหม่ขึ้นมาหน่อยในยุโรปช่วงยุคกลางอะไรอย่างนี้ก็มีการเอาเครื่องหมายสวัสดิกะเนี่ยมาใช้กันเยอะมากอย่างพวกอัศวินของพวกติวตอนิกก็มีการใช้เครื่องหมายสวัสดิกะเป็นแบบสัญลักษณ์แทนตัวเองทหารเยอรมันก็มีการเอาเครื่องหมายสวัสดิกะมาใช้แทนตัวเองเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายที่แบบเขียนง่ายสวยงามลงตัวดูมีพลังแห่งการแบบหมุนเวียนอะไรต่างๆมันก็เลยโดนใช้กันแพร่หลายแพร่กระจายมากๆเลยนะคะที่สำคัญนะคะมีนักวิชาการคนหนึ่งซึ่งออกมาตีความหมายของสวัสดิกะเนี่ยลึกไปกว่าที่เมื่อกี้วิวพูดไปอีกคือเมื่อกี้วิวพูดถึงแบบความร่ำรวยความโชคดีความอะไรต่างๆใช่ไหมคะซึ่งนักวิชาการคนนี้ซึ่งเป็นนักวิชาการด้านภาษาสันสกฤตนะชื่อว่า P.R. Sakar เนี่ยนักวิชาการด้านภาษาสันสกฤตคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็ตีความว่าทั้งหมดเนี่ยจะมั่งคั่งร่ำรวยจะโชคดีจะแฮปปี้มีความสุขต่างๆทั้งหมดเนี่ยรวมกันมันหมายถึงชัยชนะอันเป็นนิรันดร์นั่นเองคือแบบถ้าเธอทั้งรวยถ้าเธอทั้งโชคดีถ้าเธอทั้งแบบมีความสุขนั่นคือชัยชนะอันเป็นนิรันดร์ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยค่ะที่ทุกคนจะอยากนำสัญลักษณ์สวัสดิกะไปใช้ส่วนฮิตเลอร์เนี่ยทำไมเขาถึงเลือกเครื่องหมายสวัสดิกะมาใช้คือฮิตเลอร์เนี่ยมีความพยายามจะชูแคมเปญหนึ่งใช่ไหมคะคือชนเผ่าอารยันอันยิ่งใหญ่ชนเผ่าอารยันอันสูงส่งเป็นแบบว่าเลือดที่แบบเพียวบลัดที่สุดเป็นชนเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใช่ไหมคะดังนั้นเขาก็จะต้องไปดูในประวัติศาสตร์ว่าแบบชนเผ่าอารยันมีใครบ้างมีอะไรบ้างแล้วปรากฏว่าแทบทุกคนในชนเผ่าอารยันเนี่ยใช้เครื่องหมายสวัสดิกะกันหมดเลยใช่ไหมโรมันก็ใช้กรีกก็ใช้ติวตอนิกก็ใช้เรียกได้ว่าในยุโรปในอินเดียเนี่ยใช้เครื่องหมายสวัสดิกะกันหมดเลยดังนั้นฮิตเลอร์ก็เลยหยิบเครื่องหมายนี้ค่ะขึ้นมาใช้เพื่อที่จะชูว่าแบบฉันเอาเครื่องหมายของชนเผ่าอารยันมาใช้เป็นเครื่องหมายของกองทัพของฉันแล้วจ้าดังนั้นฉันกำลัง representฉันกำลังเป็นตัวแทนของชนเผ่าอารยันอันยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งถ้าใครงงนะคะว่าชนเผ่าอารยันคือใครอะไรยังไงก็จำประวัติศาสตร์อินเดียได้ไหมที่มันจะมีแบบชนเผ่าดราวิเดียนเป็นคนดำอยู่ในอินเดียแล้วมีแขกขาวอารยันลงมาจากทางเหนือลงมาเพื่อมาตีแย่งดินแดนกันนั่นแหละค่ะชนเผ่าอารยันคือพวกอินโดยูโรเปียนนะคะซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วอินโดยูโรเปียนอินเดียกับยุโรปคือชนเผ่าเนี้ยลงมาจากทางเหนือแล้วก็เข้ามายึดครองดินแดนบริเวณอินเดียบริเวณยุโรปแล้วก็เป็นบรรพบุรุษของพวกแขกขาวในอินเดียแล้วก็พวกฝรั่งในยุโรปทั้งหมดเลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าสวัสดีซึ่งวิวเวิร์นนอกเรื่องออกไปไกลถึงเครื่องหมายสวัสดิกะเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอาจจะมึนๆนิดนึงมีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมดทำให้หลายคนงงอย่างไรก็ดีถ้าใครมีความเห็นอะไรยังไงคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงคะประทับใจไหมส่วนตัวตอนที่รู้เรื่องนี้ครั้งแรกเมื่อแบบหลายปีมากๆก่อนเนี่ยนะคะประทับใจมากคือแบบว่าการที่เราศึกษา etymology หรือศึกษาแบบเกี่ยวกับคำเดียวรากศัพท์ของคำนั้นเราแบบว่าสามารถย้อนไปในประวัติศาสตร์ได้ไกลมากแล้วเราสามารถแตกรายละเอียดออกไปได้เยอะมากเลยนะคะแค่แบบคำเดียวมันประกอบไปด้วยอะไรหลายๆอย่างก่อนที่มันจะสร้างขึ้นมาเป็นคำนั้นค่ะแต่ว่าบอกตรงๆเป็นเรื่องที่สนุกที่จะรู้นะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ดังนั้นอาจจะไม่ได้มาทำแนวนี้บ่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามมาทำแนวนี้ค่ะดังนั้นนะคะถ้าใครมีความเห็นอะไรยังไงงงไม่งงยังไงคอมเมนต์คุยกับวิวด้านล่างก็ได้ค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากกลัวว่าพูดแล้วหลายๆคนจะงงนะจริงๆแล้วยังมีแบบอีกหลายคำเลยที่เก็บไว้ในสต็อกแล้วรู้สึกว่าแบบอยากเล่าจังเลยแต่ทุกคนจะงงไหมนะคะถ้าทุกคนอยากฟังเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าแน่ๆค่ะดังนั้นนะคะขอลาไปด้วยคำที่เป็นหัวข้อของคลิปนี้เลยสวัสดีค่ะทุกคน